สวัสดีครับ3คำถามที่เข้ามาในเว็บที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดนะครับในสัปดาห์นี้เริ่มต้นจากคำถามที่เกี่ยวข้องกับการเสนอแนะนะครับให้ผมไปตรวจเยี่ยมโครงการไทยเข้มแข็งทุกวันเสาร์โดยข้อเท็จจริงแล้วนะครับจริงๆแล้วก็เป็นแนวทางที่ผมพยายามปฏิบัติอยู่แล้วเพราะว่าในช่วงที่เป็นช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยครับผมก็จะถือโอกาสในการที่จะไปตรวจราชการในต่างจังหวัดเนื่องจากว่าในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั้นเนี่ยมักจะมีภารกิจในเรื่องของการประชุมต่างๆที่อยู่ในส่วนกลางนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเดินทางไปเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตามเนี่ยก็จะไปติดตามเรื่องของโครงการไทยเข้มแข็งอยู่แล้วเพราะถือเป็นโครงการสำคัญนะครับใช้เงินจำนวนมากแล้วเราก็ต้องการจะให้โครงการต่างๆเนี่ยเดินหน้าไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความโปร่งใสนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำนี้ก็จะสอดคล้องนะครับในเรื่องต่างๆนะครับส่วนความเห็นตรงนี้แม้ว่าจะมีความหลากหลายอยู่นะครับเช่นบางคนก็บอกว่าต้องเสียเงินงบประมาณในเรื่องของการคุ้มกันมากเกินไปหรือเปล่าก็ต้องขอเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ติดตามการทำงานของผมก็จะทราบครับว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายเมื่อเดือนเมษายนเนี่ยนะครับเราก็จะพยายามเดินทางไปที่ไหนเนี่ยก็ไปง่ายๆครับแต่ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับก็ต้องยอมรับว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขานะครับเนื่องจากว่ามีบางฝ่ายที่มีการขู่หรือมีการที่จะดำเนินการบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อหวังผลให้เกิดความรุนแรงความวุ่นวายเนี่ยก็ต้องป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็พยายามจะให้ใช้เงินน้อยที่สุดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทำอย่างไรล่ะครับต้องมาช่วยกันทำให้บ้านเมืองเนี่ยมีความสงบสุขปกติสุขนะครับเพราะว่าเราก็จะลดความสิ้นเปลืองในเรื่องเหล่านี้ไปได้สำหรับท่านที่ถามมานะครับว่าจะลดการเปิดงานต่างๆลงได้หรือไม่ก็ขอเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยใช้เวลาในแต่ละวันเนี่ยครับอาจจะดูว่าไปงานเยอะนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยผมก็ไปทำงานเนี่ยนะครับแต่ละวันเนี่ยทำประมาณ 6-7 งานนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับผมไม่ได้ลดในเรื่องของงานบริหารหรืองานการประชุมเลยครับแต่ว่าผมอาศัยว่าตื่นเช้านะครับสามารถที่จะไปร่วมงานต่างๆได้อาจจะ1หรือ2งานด้วยซ้ำก่อนที่จะมีการประชุมในช่วงสายนะครับแล้วก็หลังจากช่วงบ่ายที่มีการประชุมก็สามารถจะออกไปได้อีกแล้วเนี่ยเพื่อที่จะสามารถได้พบปะกับพี่น้องประชาชนได้มีความหลากหลายครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับทุกงานที่ไปเนี่ยนะครับคงไม่ได้ไปพูดเฉยๆแล้วครับไปแล้วเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้ถึงสภาพปัญหาของคนในวงการต่างๆอาจจะเป็นวงการการเงินการธุรกิจนะครับหรือกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งนะครับเช่นคนพิการนะครับหรืออาจจะเป็นการพบปะกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อีกแบบหนึ่งนะครับคือพูดง่ายๆก็เป็นวิธีการของการลงพื้นที่อีกแบบหนึ่งเหมือนกันซึ่งผมก็น้อมรับนะครับคำเสนอแนะมาแต่ว่าก็เรียนว่ามันเป็นโอกาสที่จะไปแลกเปลี่ยนแล้วก็หลายครั้งก็ได้ทำความเข้าใจถึงนโยบายที่จะต้องดำเนินการนะครับสำหรับคำถามที่2นั้นเนี่ยครับเสนอแนะเข้ามาเหมือนกันครับอยากให้รัฐบาลทำเว็บไซต์ให้คำปรึกษาในเรื่องการทำธุรกิจนะครับและก็การลงทุนใหม่ๆก็ขอเรียนให้ทราบนะครับว่าขณะนี้เนี่ยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบงานทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับก็คือกรณีของธนาคาร SME นะครับหรือธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมทุกสาขาทั่วประเทศที่มีบริการให้คำแนะนำกับประชาชนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีธนาคารอื่นๆรวมทั้งสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมหรือที่มีตัวย่อว่าสสวนะครับไปจนถึงธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับรวมไปถึงกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับแต่ว่าบางหน่วยงานที่ผมได้พูดมาเนี่ยครับจะมีบริการที่ให้ติดต่อทางเว็บได้อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้ามีก็จะมีลิงก์ขึ้นให้ตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็จะเป็นข้อเสนอแนะหนึ่งครับที่ผมจะนำไปเสนอต่อหน่วยงานเหล่านี้ต่อไปส่วนคำถามสุดท้ายนะครับได้พูดถึงเรื่องของบริการขนส่งสาธารณะครับรถเมล์รถไฟนะครับบอกว่าที่ท่านประสบอยู่นั้นมีทั้งความล่าช้านะครับมีทั้งปัญหาเรื่องของการบริการอยากให้ผมได้ไปสัมผัสบ้างแล้วก็ให้ช่วยแก้ไขนะครับก็อยากจะเรียนครับว่าตรงนี้ผมก็จะนำไปมอบเป็นนโยบายให้กับหน่วยงานนะครับแล้วก็เป็นโอกาสอันดีเพราะว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับจะมีการนำเสนอการต่ออายุมาตรการนะครับเรื่องการลดค่าครองชีพซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของรถเมล์ฟรีรถไฟฟรีนะครับและเสียงที่สะท้อนออกมาต่อว่าบอกว่าขบวนที่เป็นหรือเที่ยวรถที่เป็นฟรีเนี่ยครับค่อนข้างจะน้อยนะครับทำให้ต้องรอนานอันนี้ก็จะได้ใช้เป็นข้อสังเกตแล้วก็จะได้มอบเป็นนโยบายในเวลาที่เขามาขอต่ออายุโครงการนี้นะครับแล้วก็ขอรับการสนับสนุนในเชิงงบประมาณจากรัฐบาลต่อไปนี่คือ3คำถามในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ